เซลล์ผู้ชายที่ต้องเดินทางไปเสนอสินค้าในต่างจังหวัดด้วยความที่เป็นสมัยก่อนที่ต่างจังหวัดป่าจะค่อนข้างเยอะและในคืนนั้นเขาก็ต้องนอนเฝ้าเครื่องจักรกลางป่าก่อนจะบังเอิญไปเจอชาวบ้านที่กำลังหาปลาอยู่และชาวบ้านคนนั้นก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับยื่นแตงโมให้และแตงโมลูกนี้เองที่ทำให้เขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนไม่กล้ากินแตงโมมาอีกหลายปีกับเรื่องที่มีชื่อว่าผีแตงโมนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเป้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ลูกค้าของคุณเป้เล่าให้ฟังอีกทีลูกค้าคนนี้คุณเป้มักจะเรียกว่าป่าชินคุณเป้จะมีอาชีพขายมีดซึ่งป่าชินจะถือเป็นลูกค้าประจำของเขาเลยก็ว่าได้เพราะป่าชินเป็นคนที่ชอบเดินป่าและทุกครั้งที่แกไปเดินป่าแกก็มักจะซื้อมีดเพื่อเอาติดตัวไปด้วยทุกครั้งแต่ตอนนี้ป่าชินแกอายุ58 ปีได้แล้วซึ่งแกก็ได้เลิกเดินป่าไปได้สักพักแต่ด้วยความที่แกชอบมีดเลยหันมาซื้อมีดเก็บสะสมไว้แทนจนมีอยู่วันหนึ่งป่าชินก็ได้เดินเข้ามาซื้อมีดในร้านตามปกติคุณเป้ก็ได้ชวนป่าชินคุยไปเรื่อยเปื่อยจนมาจบเรื่องผีในตอนนั้นคุณเป้เห็นว่าป่าชินเข้าป่าค่อนข้างบ่อยและเขาเองก็ค่อนข้างชอบเรื่องพวกนี้เลยถามป่าชินไปเลยว่าป๋าเมื่อก่อนป๋าไปเข้าป่าบ่อยๆป๋าเจออะไรแปลกๆบ้างไหมป่าชินถึงกับพูดขึ้นมาว่าก็ต้องเคยเจออยู่แล้วสิป๋าเคยเจอผีจังๆในชีวิต3 เรื่องแต่ไม่ค่อยอยากเล่าให้ใครฟังเพราะแต่ละเรื่องมันเกินจริงกลัวว่าเองจะไม่เชื่อแต่ด้วยความที่คุณเป้เองก็อยากฟังเขาเลยพยายามขอให้ป่าชินเล่าเรื่องทั้งหมดจนแกได้เริ่มเล่าให้ฟังแกบอกว่าเรื่องที่แกจะเล่าเป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปในตอนที่ป่าชินอายุ27 ปีป่าชินเกิดที่กรุงเทพที่บ้านป่าชินจะค่อนข้างมีฐานะและตัวแกเองก็เป็นตัวแทนนำเข้าเครื่องจักรกลเกษตรจากต่างประเทศเข้ามาในไทยซึ่งสมัยนั้นป่าชินถูกสอนไว้ว่าถ้าอยากทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเองก่อนทำให้ป่าชินได้มีโอกาสเดินทางไปเสนอขายสินค้าด้วยตัวเองเกือบทั่วประเทศในทุกพื้นที่ที่มีการเกษตรซึ่งป่าชินถือเป็นคนที่ทำให้หลายๆพื้นที่รู้จักเกี่ยวกับเครื่องจักรสำหรับใช้ในการเกษตรเลยก็ว่าได้ทำให้แกกลายเป็นคนที่รักการเดินทางด้วยความที่สมัยนั้นพื้นที่ต่างจังหวัดจะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและบรรยากาศต่างจังหวัดจะค่อนข้างดีมากๆสิ่งเหล่านี้ได้ซึมซับเข้าไปในการใช้ชีวิตของป่าชินและในทุกๆครั้งแกก็มักจะชอบเดินทางคนเดียวแกบอกว่าเคยพาทีมงานมาด้วยแล้วแต่รู้สึกว่าไม่ชอบเพราะมันทั้งวุ่นวายจะกินอะไรแต่ละทีก็ต้องแย่งกันกินการเดินทางต่างจังหวัดคนเดียวเลยรู้สึกสบายใจกว่าสำหรับแกซึ่งเหตุการณ์ที่แกเจอผีครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีป่าชินแกบอกว่าตอนนั้นแกได้ไปเสนอขายเครื่องจักรซึ่งเป็นเครื่องปั่นน้ำในฝายแห่งหนึ่งของจังหวัดโดยลักษณะของฝายจะเป็นพื้นที่ราบสูงขึ้นไปจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโลบรรยากาศจะค่อนข้างเงียบสงบรอบๆก็จะมีแต่ธรรมชาติเพราะยังไม่เคยมีใครเข้ามาทำอะไรแถวนี้หลังจากที่เสนอขายสินค้าเสร็จป่าชินก็บอกกับผู้ใหญ่บ้านไปว่าคืนนี้แกจะขอนอนตั้งแคมป์เฝ้าเครื่องจักรในป่าตรงนี้เพราะแกค่อนข้างชอบบรรยากาศตรงนี้มากๆในตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็กระอึกกระอักก่อนที่จะบอกป่าชินไปว่าถ้าอยากจะนอนพักตรงนี้ก็นอนได้นะแต่พื้นที่ตรงนี้จะค่อนข้างน่ากลัวเพราะเมื่อ2 เดือนก่อนที่เป็นหน้าฝนตกหนักจนเกิดน้ำป่าตลิ่งน้ำก็จะไม่ค่อยแข็งแรงระวังหน่อยก็แล้วกันป่าชินได้ยินแบบนั้นแกก็ได้แค่รับฟังไปเพราะตอนนี้ก็พ้นช่วงหน้าฝนมาแล้วไม่น่าจะมีอะไรจากนั้นทั้งผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านคนอื่นๆก็ได้เดินลงมาจากตีนฝายกลับมายังหมู่บ้านป่าชินเดินหาพื้นที่สำหรับตั้งแคมป์ริมฝายอยู่สักพัก
ก็ไปเจอกับจุดหนึ่งที่แกรู้สึกว่าเหมาะมองเห็นทั้งวิวแม่น้ำแล้วก็มีป่าล้อมรอบตอนนี้เวลาก็5 โมงเย็นแล้วป่าชินก็พยายามรีบกางเต็นท์สำหรับทำพื้นที่เตรียมเข้านอนในคืนนี้ด้วยความที่กำลังวุ่นๆกับการกางเต็นท์ทำให้แกไม่ค่อยได้สังเกตพื้นที่รอบๆมากนักจนพอกางเต็นท์เสร็จป่าชินก็มานั่งพักเพื่อที่จะมาชมวิวบรรยากาศรอบๆจุดที่แกกางเต็นท์จะอยู่ข้างๆกับลำคลองซึ่งเป็นจุดที่น้ำไหลออกมาจากฝ่ายเบาๆมีเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืนด้านข้างป่าชินก็จะมีป่าดงกล้วยขึ้นอยู่รอบๆระหว่างที่แกนั่งชมวิวอยู่นั้นแกก็ได้ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างถัดจากที่แกนั่งอยู่ไม่ไกลมากมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังทำท่าเหมือนกำลังหาปลาอยู่ในคลองลักษณะดำผุดดำว่ายอยู่แบบนั้นไปมาตอนนั้นป่าชินคิดว่าคงจะเป็นชาวบ้านแถวนี้มาหาปลาแต่แกก็คิดในใจว่าใกล้จะค่ำแล้วทำไมถึงไม่ยอมกลับน่าจะเป็นคนพื้นที่เดี๋ยวดึกๆเขาก็คงจะกลับไปเองหลังจากนั้นป่าชินก็ได้หยิบปลากระป๋องที่เตรียมไว้ขึ้นมาแล้วก็หยิบเหล้าขาวมาขวดหนึ่งที่แกพกติดตัวมาตั้งไว้ข้างหน้าตั้งใจจะกินปลากระป๋องเป็นกับแก้มกับเหล้าในคืนนี้เวลาตอนนี้ก็เริ่มโพลเพลด้วยความที่เป็นต่างจังหวัดช่วง6 โมงเย็นพระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกเร็วกว่าปกติบรรยากาศเริ่มเย็นแกมองไปที่ลุงคนที่กำลังหาปลาอยู่ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าลุงยังคงหาปลาดำผุดดำว่ายอยู่เหมือนเดิมแกไม่ได้สนใจหยิบขวดเหล้าขาวขึ้นมาที่ฝาเหล้าขาวจะมีจุกสำหรับดึงเพื่อให้เปิดฝาออกระหว่างที่ป่าชินเอานิ้วไปคล้องที่ฝาแล้วทำการดึงออกมาในจังหวะนั้นเองเสียงเปิดฝาขวดก็ดังก้องในบริเวณนั้นแล้วเหมือนลุงที่หาปลาจะได้ยินลุงได้หยุดหาปลาแล้วก็หันหน้ามาหาป่าชินยังคงไม่สนใจอะไรแกรินเหล้าขาวใส่แก้วเป๊กที่แกพกมาด้วยแล้วแกก็กินปลากระป๋องแกล้มไปด้วยระหว่างที่จิบเหล้าไปได้สักพักแกก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแหวกน้ำตรงมาหาแกพอหันไปมองก็เห็นว่าลุงคนที่กำลังหาปลาอยู่เดินตรงเข้ามาหาด้วยความที่ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกยังพอมีแสงส้มๆพอให้มองเห็นบรรยากาศรอบๆป่าชินแกบอกว่าลุงคนนี้ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปผิวดำๆนุ่งผ้าขาวม้าป่าชินหันไปรินเหล้าแล้วก็กินกับแกล้มต่อจนสุดท้ายลุงได้เดินเข้ามานั่งยองๆอยู่ฝั่งตรงข้ามป่าชินพร้อมกับยิ้มให้แล้วแกก็เลียริมฝีปากไป2 รอบก่อนที่แกจะพูดว่าโอ้ยไอ้หนุ่มใจดำจังนะกินเหล้าไม่ชวนลุงเลยป่าชินก็หันมายิ้มให้แล้วก็ตอบลุงไปว่าเชิญครับลุงเชิญครับผมก็มองลุงตั้งนานเห็นว่าลุงหาปลาอยู่ไม่กล้ารบกวนแล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วทำไมลุงถึงยังไม่กลับบ้านอีกครับเนี่ยหาตั้งนานคงจะได้ปลาเยอะนะครับตอนนั้นลุงไม่ได้ตอบอะไรแกยิ้มให้พร้อมกับแบมือขอเหล้ากินป่าชินเลยลุกไปหยิบแก้วกระป๋องมาเทเหล้าขาวไปให้แก1 แก้วระหว่างที่ลุงยกเหล้าขึ้นมาดื่มลุงก็ถามป่าชินไปว่าเอ็งเป็นใครมาจากไหนลุงไม่เคยเห็นหน้าเลยป่าชินก็ตอบไปว่าผมมาขายเครื่องปั่นน้ำครับมาลองเปิดเครื่องให้ผู้ใหญ่บ้านดูเผื่อแกจะสนใจตอนนั้นทั้ง2 คนก็คุยกันตามปกติแต่ป่าชินก็สังเกตว่าในตาของลุงคนนี้ดูด้านๆแปลกๆจากตาคนปกติที่ควรจะใสๆวาวๆซึ่งป่าชินก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะคนต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยดูแลรักษาตัวเองแล้วก็เป็นต้อกระจกอะไรพวกนี้พอคุยกันได้สักพักป่าชินก็หันไปเอาช้อนมาตักปลากระป๋องกินระหว่างที่กำลังตักเข้าปากลุงก็พูดขึ้นมาเลยว่าโหยไอ้หนุ่มเอ็งกินธรรมดาไปปลากระป๋องเน่าๆแบบนี้มากินปลาสดๆของลุงดีกว่าพอพูดจบลุงก็เอามือโน้มไปข้างหลังแล้วก็หยิบปลาออกมาตอนนั้นรอบๆเริ่มมืดไปแล้วป่าชินคิดว่าแกคงหยิบปลามาจากคลองที่แกวางไว้ด้านหลังแต่ป่าชินเองก็ยังมองไม่เห็นคลองลุงได้ยื่นปลาให้ป่าชินแล้วก็พูดว่าเนี่ยปลาสดๆจากธรรมชาติอร่อยป่าชินเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตาลุกวาวโหลุงขอบคุณมากครับลาบปากเลยวันนี้
ป่าชินรีบใช้มีดตัดกิ่งไม้มาเสียบปลาแล้วก็จุดไฟเผาสำหรับปิ้งปลาทั้งสองคนกินเหล้าไปด้วยกินปลาไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยจนป่าชินเองก็เริ่มเมาแต่พอกินไปได้สักพักเวลาก็ผ่านไปจนเกือบจะ20:00 นได้ป่าชินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเพราะทุกครั้งที่แกกินปลาหมดลุงก็จะเอื้อมมือไปหยิบปลาที่ด้านหลังมาให้อีกทุกครั้งจนแกกินไปถึงตัวที่3แล้วทั้งที่กินไปค่อนข้างเยอะแกกลับไม่รู้สึกอิ่มเลยสักนิดซึ่งปลาแต่ละตัวก็ไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆระหว่างที่แกกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ลุงก็ได้หันไปหยิบปลาตัวที่4ขึ้นมาให้อีกป่าชินถึงก็บอกลุงไปว่าโหยลุงพอแล้วครับแล้วลุงก็พูดว่าอิ่มแล้วเหรอป่าชินก็ตอบไปตรงๆเลยว่าไม่อิ่มหรอกครับลุงแต่ผมเลี่ยนแล้วกินแต่เนื้อปลาพอลุงได้ยินแบบนั้นเหมือนลุงจะคิดอะไรได้บางอย่างลุงพูดขึ้นมาเลยว่าอ้าวเหรอไม่เป็นไรลุงมีของหวานเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจากนั้นลุงก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินตรงไปในโซนที่เป็นป่ากล้วยก่อนที่แกจะเดินกลับมาพร้อมกับอุ้มลูกแตงโมลูกหนึ่งเข้ามาหาแตงโมลูกนี้เป็นแตงโมขนาดกลางๆสียังคงออกเหลืองๆแดงๆยังไม่ได้สุกมากป่าชินถึงกับคิดในใจแตงโมที่ไหนมันมาขึ้นในป่าเพิ่งจะเคยเห็นลุงเอาแตงโมมายื่นให้ป่าชินพร้อมกับพูดว่าเนี่ยแตงโมสดจากธรรมชาติเองกินเลยป่าชินคิดว่าก็ดีได้กินแตงโมสดๆกลางป่าป่าชินหยิบมีดมาผ่าแตงโมออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ผ่าเป็นซีกๆพร้อมกับยื่นให้ลุงก่อนแต่ลุงบอกว่ากินไปเถอะลุงไม่ชอบแตงโมป่าชินเลยพูดกับลุงไปว่าไม่ชอบแตงโมเหรอลุงงั้นผมกินก่อนนะป่าชินบอกว่าระหว่างที่แกกัดกินแตงโมไปเรื่อยๆแกสังเกตเห็นอาการของลุงคนนั้นทำท่าทางแลบลิ้นสีหน้าขยะแขยงพร้อมกับพูดว่าแหวะกินเข้าไปได้ยังไงแล้วแกก็ทำท่าทางเหมือนจะอ้วกราวกับว่าป่าชินกำลังกินอะไรบางอย่างที่มันสกปรกมากๆอยู่แต่ป่าชินก็คิดว่าแกคงไม่ชอบแตงโมมากจริงๆถึงได้มีอาการแบบนั้นพอกินไปจนหมดครึ่งลูกป่าชินก็บอกลุงไปว่าผมอิ่มแล้วครับลุงกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะปวดฉี่ตอนกลางคืนไม่อยากลุกมากลางดึกลุงหันมามองป่าชินแล้วก็พูดว่าอ้าวกินแตงโมพอแล้วเหรออ่ะงั้นกินปลาต่อจากนั้นแกก็ยื่นมือไปด้านหลังพร้อมกับหยิบปลาตัวใหญ่มาให้อีก1 ตัวป่าชินเริ่มสงสัยแล้วเพราะถ้าในคลองมันมีปลาเยอะขนาดนี้แปลว่าคลองต้องใหญ่ในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องเห็นคลองยื่นออกมาจากด้านหลังแกบ้างป่าชินเลยหันไปถามลุงว่าลุงจับปลามาได้กี่ตัวครับลุงก็เหมือนจะนั่งคิดแล้วก็บอกว่าโอ้โหลุงจับมาได้เยอะเลยป่าชินก็ถามย้ำไปอีกว่าเยอะแค่ไหนล่ะลุงก็ตอบมาว่าเยอะมากเลยนะป่าชินก็เลยถามไปว่าถ้าเยอะมากๆผมขอดูหน่อยได้ไหมว่าเยอะขนาดไหนในตอนนั้นป่าชินแค่ต้องการเห็นของสำหรับใส่ปลาของลุงพอพูดจบลุงกลับเงียบแล้วก็บ่นพึมพำกับตัวเองเหมือนแกจะลังเลอะไรสักอย่างแล้วแกก็พูดขึ้นมาว่าไอ้หนุ่มเอ็งอย่าดูเลยเดี๋ยวเสียเรื่องจากนั้นเหมือนลุงจะตัดบทแกลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วก็พูดขึ้นมาว่าลุงต้องไปแล้วเดี๋ยวมืดไปกว่านี้ลุงจะหลงทางเอาก่อนกลับอย่าลืมแตงโมนะอย่าลืมแตงโมเด็ดขาดป่าชินก็ได้แต่ตอบไปว่าครับลุงแล้วแกก็เดินตรงหายไปในความมืดป่าชินก็รู้สึกว่ามันแปลกดีแต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยแล้วแกก็เอาซากปลาที่เหลือทั้งหมดไปฝังไว้ในดินเพื่อไม่ให้มีกลิ่นสัตว์ป่าจะได้ไม่เข้ามารบกวนจากนั้นแกก็เข้านอนจนเวลาผ่านไปถึงวันถัดไปกว่าป่าชินจะตื่นขึ้นมาอีกทีก็เกือบเที่ยงแกรีบตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาพ่อหันไปดูแตงโมที่แกกินเหลือเมื่อคืนตั้งใจว่าจะเอากลับแต่ตอนนี้มดกลับขึ้นแตงโมเต็มไปหมด
กเลยคิดว่าจะไม่เอากลับไปแล้วระหว่างนั้นแกก็ชะโงกไปมองที่ป่ากล้วยตรงจุดที่ลุงไปหยิบแตงโมออกมาก็เห็นเป็นต้นแตงโมจริงๆและแตงโมก็มีลูกเล็กๆอีก2 ลูกที่ยังไม่สุกตอนนั้นก็คิดว่าแปลกดีเพิ่งจะเคยเห็นแตงโมมาขึ้นกลางป่าจากนั้นป่าชินก็รีบเก็บของแล้วก็เดินตรงลงไปยังหมู่บ้านระหว่างที่มาถึงบ้านผู้ใหญ่ก็เห็นว่ามีชาวบ้านมายืนรอต้อนรับแกเต็มไปหมดป่าชินคิดว่าคงจะมีประชุมกันพอป่าชินเดินไปถึงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านก็เดินตรงมาหาเขาทันทีแล้วก็ถามป่าชินไปว่าเป็นยังไงนอนสบายดีไหมเมื่อคืนป่าชินก็ตอบไปตรงๆเลยว่าก็ดีครับสนุกดีผู้ใหญ่บ้านถึงกับทำหน้างงแล้วก็ถามไปว่าสนุกยังไงนอนคนเดียวป่าชินเลยบอกว่าเมื่อคืนผมไม่ได้นอนคนเดียวครับมีลุงคนนึงมานั่งเป็นเพื่อนผมทันทีที่ป่าชินพูดจบชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นถึงกับลุกจากเก้าอี้แล้วก็ตรงมาที่หน้าป่าชินพร้อมกับถามป่าไปว่าลุงไหนเหรอป่าชินก็ตอบไปว่าเมื่อคืนมีลุงมาหาปลาแล้วแกก็มานั่งเป็นเพื่อนผมจากนั้นแกก็เอาปลามาให้ผมกินชาวบ้านคนหนึ่งถึงกับพูดขึ้นมาว่ากูว่าแล้วป่าชินก็พูดต่อว่าแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านครับเมื่อคืนลุงแกเอาแตงโมมาให้ผมกินด้วยแปลกมากเลยแตงโมอะไรมาขึ้นกลางป่าเขาพูดพร้อมกับหัวเราะแต่ในตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านอยู่ดีๆก็ถึงกับร้องไห้ออกมาแล้วก็พูดว่าพ่อก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะรีบวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอารูปหนึ่งขึ้นมาพร้อมกับยื่นให้ป่าชินดูคนนี้หรือเปล่าที่เห็นเมื่อคืนตอนนั้นป่าชินก็งงๆแต่พอดูรูปเขาก็ตอบไปว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ชาวบ้านอีกคนถึงกับเอามือตีเข่าแล้วก็พูดว่ากูว่าแล้วไม่ใช่พ่อผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นลุงออนแน่ๆผู้ใหญ่บ้านได้ยินแบบนั้นก็หันไปมองชาวบ้านตาแข็งก่อนที่ทุกคนรอบๆจะเงียบผู้ใหญ่บ้านรีบถามไปว่าลูกแตงโมที่เห็นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนป่าชินก็บอกว่าอยู่เลยฝ่ายไปหน่อยตรงป่ากล้วยผู้ใหญ่บ้านถึงกับรีบจับมือป่าชินแล้วก็บอกให้ป่าชินพาไปตรงนั้นหน่อยแต่ป่าชินก็ปฏิเสธแกบอกว่าผู้ใหญ่บ้านครับผมเพิ่งเดินลงมาจากฝ่ายเกือบ2 ชั่วโมงจะให้ผมขึ้นไปอีกเหรอผู้ใหญ่บ้านกำมือป่าชินแน่นแล้วแกก็บอกว่าถ้าคุณไม่ไหวขี่หลังผมไปก็ได้นะป่าชินถึงกับพูดอะไรไม่ออกถ้าผู้ใหญ่บ้านพูดแบบนี้แกก็คงต้องพาไปป่าชินจะเป็นคนเดินนำหน้าคนอื่นๆไปพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอีกหลายคนเดินตามหลังระหว่างเดินป่าชินก็บ่นไปด้วยว่าทำไมไม่ให้ลุงคนเมื่อวานพาขึ้นไปเพราะลุงแกก็เป็นคนไปเก็บแตงโมแต่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้แต่เงียบแล้วก็มุ่งหน้าไปให้ถึงฝายอย่างเดียวจนไปถึงจุดที่ป่าชินตั้งแคมป์แกก็ชี้ไปที่ป่ากล้วยแล้วก็บอกว่าตรงนั้นไงครับเห็นแตงโมไหมผู้ใหญ่บ้านค่อยๆชะโงกมองดูพอเห็นลูกแตงโมแกถึงกับรีบวิ่งไปทันทีชาวบ้านคนอื่นๆก็รีบวิ่งตามไปป่าชินก็ได้แต่ยืนมองทำสีหน้างงๆกับสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านทำเขาเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านค่อยๆไปหยิบลูกแตงโมมาอุ้มแล้วก็ลูบๆแตงโมน้ำตาก็ซึมไปด้วยแล้วในตอนนั้นเองผู้ใหญ่บ้านก็ใช้มือดึงลูกแตงโมทำให้ต้นแตงโมถูกลากยาวออกมาแล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือมีกระดูกสันหลังของคนทั้งแผงและรอบๆก็ยังมีเศษซากของศพที่เริ่มเปื่อยไปแล้วแต่มีแค่ท่อนบนซึ่งน่าจะเป็นศพของพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่น้ำป่าไหลหลากเมื่อ2 เดือนก่อนเกิดเหตุลุงออนได้ชวนพ่อผู้ใหญ่บ้านให้ไปหาปลาด้วยกันแถวฝายแล้วพอน้ำมาด้วยความที่ทั้ง2 คนก็เริ่มแก่มากทำให้หนีน้ำไม่ทันแล้วก็โดนน้ำซัดไปทั้ง2หลังจากน้ำสงบทุกคนก็พากันช่วยหาศพซึ่งศพแรกที่เจอก็คือศพลุงออนในตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังป่าชินก็รู้เลยว่าผีที่แกเจอเมื่อคืนต้องเป็นลุงออนแน่ๆแล้วทำไมลุงออนถึงเอาปลาออกมาจากข้างหลังได้ทำไมถึงไม่ยอมให้แกดูของ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนชาวบ้านเจอศพลุงออนศพแกอยู่ห่างจากฝายไปเกือบ2 กิโลเพราะถูกน้ำซัดด้านหลังศพแกเหมือนถูกกระแทกกับอะไรบางอย่างจนหลังฉีกออกแล้วก็มีปลาเข้าไปกินเครื่องในผ่านรูด้านหลังเต็มไปหมดเหมือนข้างในจะกลวงไปแล้วมีปลาหลายตัวมากๆกำลังแย่งกันกินเครื่องในแล้วแตงโมที่ติดกับกระดูกมาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนที่พ่อแกจะออกมาหาปลาเขาได้ผ่าแตงโมให้พ่อกินเพราะพ่อจะชอบกินแตงโมมากๆแล้วก็ชอบกินแบบไม่คายเม็ดคิดว่าน่าจะโดนอะไรกระแทกแล้วก็ทำให้ไส้แตกจนเม็ดแตงโมที่กินเข้าไปหลุดออกมาข้างนอกและต้นแตงโมก็โตผ่านศพแต่ก็ไม่มีใครได้สังเกตเพราะตอนนั้นดินได้ถมทับศพจนมองไม่เห็นป่าชินถึงกับอ้วกออกมาไม่หยุดหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแกก็ไม่กล้ากินแตงโมอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่ป่าชินได้เล่าให้คุณเป้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ